วันนี้มาแปลกปะวันนี้มาแบบมีสาระนิดนึงก็มีหลายๆอย่างอยู่ดีที่ต้องแบบตัดสินใจนะตอนนั้นซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราขึ้นมาทันทีเลยชีวิตของเราตอนแรกที่เข้าหมอมามันก็ดีมากๆอยู่แล้วแต่อยู่ดีก็คือทำไมต้องมาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ ตัวเองก็แบบไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยนู่นนี่นั่นทำไมต้องมาเป็นอะไรด้วยวะอะไรอย่างงี้ใช่ครับฮัลโหลสวัสดีค่ะเล่าให้ฟังนะคะดาก็คือวันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ MDCU สุดที่รักของเรานะเรื่องของเรื่องเลยนะคะคือวันนี้ที่กลับมาคณะเพราะว่าเรานัดเพื่อนคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนในรุ่นเราเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นนิสิตแพทย์ด้วยการเรียนหมอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเราอะรับรู้เรื่องราวของเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆก็คือรับรู้มาตลอดตั้งแต่แบบปี2ปี3ปี4ขึ้นมาเรื่อยๆก็คือแบบเหมือนรับรู้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเพื่อนเก่งมากแล้วก็มีน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับแบบคนที่ได้รับรู้มากๆอะไรเงี้ยรวมถึงตัวเราด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเพื่อนคือแบบเก่งมากอะรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยเลยอยากจะแบบชวนเพื่อนมาแบบแชร์มุมมองการใช้ชีวิตหรือว่าแบบมาแชร์เรื่องราวที่ได้พบได้เจออุปสรรคต่างๆในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงนะทุกคนวันนี้มาแปลกปะวันนี้มาแบบมีสาระนิดนึงสาระหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะฮัลโหลเหล็กมันจะตีอะไรตอนที่จะถ่ายก่อน อันนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือเพื่อนเราเองที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้หยุดตีเดี๋ยวนี้นี่นะคะเป็นเพื่อนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ขอบคุณทีมากขอบคุณมากครับ แนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับผมเอ็กเซอร์ธนพร หานพาณิชย์นะครับผมเป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่6นะครับของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับใช่ก็คือเป็นเพื่อนฟังนั่นเองอยากให้ทีมาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าแบบทีคือแบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบเรามากๆแล้วก็แบบเพื่อนเราหลายๆคนก็แบบเฮ้ยกับทีคือแบบสุดยอดอะไรเงี้ยตอนนี้เป็นไงบ้างคะอยู่วอร์ดอะไรตอนนี้อยู่วอร์ดอะไรตอนนี้อยู่วอร์ดศัลยกรรมครับผมเป็นโรเตสุดท้ายแล้วของการเป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่6ครับเราจะจบกันแล้วใช่แล้วขอให้เราจบไปได้ดี yes เข้าประเด็นเลยแล้วกันก็คือแบบว่าทีเล่าให้ฟังหน่อยได้ป่ะว่าแบบโรคที่ทีเป็นคือโรคอะไรแบบรู้จักมาก่อนไหมตอนแรกคือแบบอาการเป็นยังไงแล้วก็แบบไปหาหมอเป็นอะไรยังไงมาอะไรเงี้ยได้ครับจริงๆถ้าเกิดจะพูดถึงตั้งแต่เริ่มแรกนี้ก็ต้องเท้าความย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนอยู่เป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่1เลยตั้งแต่เข้าหมอมาใหม่แรกๆตอนแรกก็คือคิดว่าเป็นอยู่ดีก็มีตุ่มสีแดงๆครับขึ้นมาที่ต้นขาตอนแรกคือคิดว่าเป็นแค่ยุงกัดเฉยๆเพราะปกติเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วไปมาก็คือเห็นตุ่มยุงกัดเนี้ยมันอยู่นานมากประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วมันไม่หายสักทีก็เลยลองไปหาหมอดูครับว่าเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ตรวจนู่นนี่นั่นดูแล้วก็อยู่ดีก็มีอาการต่างๆขึ้นมาอีกมากมายว่าจะเป็นแบบมีอาการปวดข้อมือข้อเท้าข้อเข่าเนี่ยแทบเดินไม่ได้เลยแล้วก็มีแบบท้องเสียถ่ายเป็นเลือดอะไรอย่างงี้ครับใช่สุดท้ายแล้วก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวเองเป็นโรคเหมือนประมาณอารมณ์กึ่งภูมิแพ้ตัวเองครับหนึ่งในโรคพวกนั้นใช่ประมาณนั้นแล้วอันนี้คือตอนปี1เลยใช่นั่นคือตอนปี1เลยโอ้แล้วตอนที่รู้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วเรารู้จักโรคนั้นอยู่แล้วป่ะตอนนั้นหรือว่ายังไงคือจริงๆก็ถ้าเกิดพูดง่ายๆเลยนั้นการเป็นนิสิตแพทย์ปี1ก็คือไม่ต่างกับคนแบบทั่วไปเลยใช่ไม่มีความรู้อะไรเลยอะไรอย่างนี้ดังนั้นก็คือโรคนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนแน่นอนใช่เป็นโรคที่ตอนแรกก็คือตกใจมากเพราะว่าแบบไปหาในเน็ตใช่ไหมส่วนใหญ่แบบพวกเวลาเขาบอกเรามาเขาบอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองไงเวลาไปหามาเนี่ยก็มีแต่คนบอกว่ารักษาไม่หายบ้างนู่นนี่นั่นบ้างต้องกินยาไปตลอดชีวิตบ้างตอนนั้นก็คือเครียดมากเพราะรู้สึกว่าแบบทำไมกูต้องมาเป็นอะไรด้วยวะอะไรอย่างงี้เว้ยพูดกูมึงได้ปะวะได้ใช่ขอชื่อโรคให้คนดูได้ฟังได้ก็คือชื่อโรคเต็มๆชื่อว่า Hinoch-Schreiber-Purpura ครับใช่ Hinoch-Schreiber-Purpura คือโรคหลอดเลือดขนาดเล็กอักเสบส่งผลให้เกิดอาการปวดข้อต่อหรือปวดท้องรวมถึงมีผื่นขึ้นได้โดยปกติแล้วไม่ใช่โรคร้ายแรงสามารถรักษาให้อาการดีขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์พบได้ทั้งในผู้ใหญ่และเด็กโดยเฉพาะในเด็กที่อายุต่ำกว่า10 ปีจริงๆมันเป็นโรคในเด็กโรคนึงครับผมแต่ว่าหน้าของผมเป็นคนโชคร้ายที่เกิดมาขึ้นในตอนที่เป็นแบบผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ครับก็คือตอนนั้นรู้สึกว่าแบบทำไมแบบต้องเกิดกับเราแล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นด้วยใช่รู้สึกว่าแบบชีวิตของเราตอนแรกที่เข้าหมอมามันก็ดีมากๆอยู่แล้วในที่สุดก็คือได้เข้ามาในคณะที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีก็คือทำไมต้องมาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ ตัวเองก็แบบไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยนู่นนี่นั่นทำไมต้องมาเป็นอะไรด้วยวะอะไรอย่างงี้ใช่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือรักษามาเรื่อยๆหรือว่าแบบมี
เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างสามารถแบบ อ๋อ ไล่ไทม์ ไล่ ไลน์ ไทม์ไลน์ก็อย่างตอนแรกใช่ไหมก็บอกไปว่าตอนที่ไปหาหมอผิวหนังใช่ไหมครับว่าเป็นโรคเอฮินอกชาปาเพอรานี้ใช่ไหมก็เลยได้มีการตรวจติดตามต่างๆมาใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวโรคเนี้ยมันเป็นโรคที่สามารถส่งผลกระทบได้ต่อไตได้ด้วย ก็เลยมีการตรวจปัสสาวะอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไปมาๆก็คือหลังจากนั้นที่เป็นโรคประมาณ6 เดือนเนี่ยก็อยู่ดีก็พบว่าตัวเองปัสสาวะมาเป็นเลือดแล้วก็เป็นฟองมากขึ้นก็คือหมายความว่ามีโปรตีนรั่วมาในปัสสาวะแล้วก็มีเม็ดเลือดแดงรั่วออกมาในปัสสาวะครับก็หมายความว่าตัวโรคนี้มันเป็นกระทบกับไตแล้วนั่นเองสุดท้ายก็เลยได้ไปตรวจติดตามกับคุณหมอไตตามมาเรื่อยๆใช่ตอนที่ได้ตรวจก็คือได้เริ่มทานยาแบบพวกกดภูมิต่างๆต้องไปทำการเจาะไตอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เจอว่าไอตัวไตที่เป็นเนี่ยเป็นโรคแบบร้ายแรงโรคหนึ่งเลยใช่ก็คือเหมือนตอนแรกคิดว่าปกติโรคนี้มันเป็นโรคที่สามารถหายเองได้โดยธรรมชาติเลยไม่ต้องทานอะไรก็ได้แต่ของผมก็คือเป็นแบบชนิดรุนแรงมากที่ทำให้อาการเนี่ยมันค่อนข้างเป็นก้าวหน้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นโรคไตวายเรื้อรังครับ คือแบบอย่างแบบเรื่องไตอย่างเงี้ยคือทีก็คือแบบต้องล้างไต อ๋อใช่ ใช่ไหม คือตอนที่หลังจากนั้นที่ไตวายเรื้อรังไปใช่ไหมครับก็คือตอนที่เริ่มเป็นปี1เนาะก็ไตมันก็แย่ลงเรื่อยๆปี2ปี3ปี4จนกระทั่งตอนปี4เนี่ยก็คือเข้าไตวายระยะสุดท้ายแล้วก็คือระยะที่5เนาะซึ่งณจุดนั้นก็คือก็มีการชั่งใจอยู่ว่าเราจะเริ่มล้างไตดีไหมเพราะว่าในสังคมไทยเนาะมันก็ค่อนข้างความรู้ค่อนข้างน้อยถึงแม้ผมเองเป็นนิสิตแพทย์นะความรู้ด้านนี้ก็คือค่อนข้างน้อยเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครเคยบอกมาก่อนว่าการล้างไตมันเป็นยังไงบ้างเนาะพอได้เรียนรู้มากขึ้นตอนที่มีอาจารย์มาพูดว่าการล้างไตมีวิธีแบบไหนบ้างครับซึ่งหลักๆก็คือแบ่งเป็น2แบบเนาะที่รู้กัน การฟอกไตเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการรักษาผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง โดยทั่วไปแล้วสามารถแบ่งออกเป็น 2 แนวทางที่สำคัญ คือการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมผ่านทางหลอดเลือดดำของผู้ป่วย และการฟอกไตทางช่องท้อง ที่แบบบอกว่าล้างไตนี่คือแบบสามารถเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบล้างยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็การล้างไตของเราที่ทำอยู่ก็คือเป็นการล้างไตทางหน้าท้องถามว่าความยากลำบากที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะมีแค่การต่อเครื่องล้างไตตอนกลางคืน1 ครั้งซึ่งจริงๆแล้วช่วงแรกๆก็คิดว่าอาจจะเป็นภาระมากแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองดีๆนะก็เหมือนเป็นแค่การเพิ่มกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งก่อนนอนแค่นั้นเองก็คือแค่ต่อเครื่องล้างไตก่อนนอนใช่จริงๆบางอย่างที่อาจจะดูเป็นความยากลำบากนะแต่ถ้าเกิดเราพอปรับตัวปรับใจไปกับวิธีนั้นก็ทำให้มันเหมือนเป็นแค่กิจวัตรประจำวันของเราอย่างหนึ่งใช่ก็แค่อย่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่ลำบากแค่มองว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำใช่ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้คือมันเปลี่ยนเราในทางไหนบ้างไหมหมายถึงว่าแบบเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตสำหรับฉันรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่มากก็คิดว่ามีเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคือจริงๆตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมันก็สังคมหมอนะมันแบบหล่อหลอมให้เราเป็นเด็กตลอดเวลาเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในแบบมุมไหนก็ตามมันจะมีพี่ที่คอยอยู่เหนือเราเสมอที่มองเราเป็นเด็กตลอดเวลาดังนั้นความแบบวุฒิภาวะของเราอาจจะยังน้อยอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นโรคเนี้ยเนี่ยมันทำให้ความคิดเราแบบคิดว่านะความคิดของเรามันดูโตขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างอยู่ดีที่ต้องแบบตัดสินใจนะตอนนั้นซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีการรักษาต่างๆ หรือว่าแนวทางการตัดสินใจต่างๆอะไรเงี้ยแล้วอยากรู้ว่าแบบคือเหมือนทีก็คือเรียนหมอด้วยใช่ปะแล้วมันก็คือเป็นสาขาวิชาที่เรียนหนักมากอะไรเงี้ยรวมถึงว่าแบบยิ่งพอขึ้นคลินิกคือมันก็ต้องไปฝึกต้องอยู่เวรคือถ้าเป็นเรานะเราอาจจะแบบพอเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราอาจจะไปเรียนอะไรที่มันแบบสบายกว่านี้ไหมหรืออะไรที่มันไม่ฝืดกว่านี้ไหมแบบที่สามารถเรียนแบบอยู่บ้านเรียนได้แบบชิลๆอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าแบบอะไรที่ทำให้ทีแบบอยู่ตรงนี้แบบเคยคิดลาออกปะเคยมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเนาะเรารู้สึกว่าทุกคนถ้าเกิดผ่านจุดแบบยากลำบากมามันก็คงแบบมีความคิดว่าอยากจะลาออกอยู่เหมือนกันถ้าเกิดพูดตามตรงนะก็คือตอนปี4เลยช่วงที่แบบเป็นไตวาระยะสุดท้ายแล้วที่ตัดสินใจล้างไตเพราะว่าตอนแรกก็คือยังไม่รู้นะการล้างไตของเราแต่สำหรับความคิดของเราตอนแรกที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนคือแบบเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแบบว่าคิดว่าถ้าเกิดทำไปนะอีกแป๊บเดียวก็คือตายแล้วหมายถึงว่ามีแต่คนบอกว่าล้างไตแบบไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ตายอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่แบบเป็นอะไรขนาดนั้นย้อนกลับไปก่อนก็คือทำไมเราถึงยังสู้ต่อไปใช่ป่ะคือตอนนั้นเราก็คิดว่าเรามองย้อนกลับไปตอนที่เราเข้ามาปี1ช่วงนี้มีความสุขมากๆที่แบบว่ายังจำได้เลยว่าลุ้นอยู่หน้าประตูบ้านแบบไม่ยอมเข้าบ้านสักทีเพราะว่าเหมือนกำลังจะเข้าบ้านแต่เพื่อนบอกว่าประกาศผลแล้วนะว่าสอบหมอแบบติดแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบนั่งลุ้นอยู่หน้าบ้านว่าแบบจะได้ไหมแบบได้คณะแพทย์ที่เราต้องการหรือเปล่าใช่ซึ่งตอนนั้นก็คือจำได้ว่าความสุขที่ตัวเองได้รับมาตอนที่ตัวเองทำสำเร็จจริงๆตอนเข้าปี1มันมีความสุขมากๆจริงๆแต่คิดว่าสมมติถ้าเกิดแบบแค่อุปสรรคแค่เนี้ยที่เราก็ไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วทำไมเราต้องแบบยอมทิ้งความฝันตัวเองที่เราอุตส่าห์ทำสำเร็จมาตั้งแต่ปี1เคยมีความสุขมากๆที่เราได้เข้ามาอยู่ในคณะในฝันอะไรเงี้ย
ใช่ลองมองย้อนกลับไปไงก็คิดว่าแค่อุปสรรคแค่นี้เองอะทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องสู้ต่อไปใช่ประมาณนั้นสุดยอดแล้วนี่ทีอยากเป็นหมออะไรนะอยากเป็นหมอไตครับใช่ต้องแบบเป็นหมอไตที่มีคุณภาพมากๆแน่ๆขอบคุณมากสุดยอดคือแบบเหมือนบอกอย่างทีอย่างเงี้ยก็คือเหมือนได้ลองเป็นผู้ป่วยด้วยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบได้แบบมีการปรับใช้ความเป็นผู้ป่วยมาแบบพอตอนเป็นแพทย์อะไรเงี้ยบทบาท2บทบาทอะไรเงี้ยมีการแบบปรับใช้ยังไงบ้างไหมจริงๆนะตรงเนี้ยเราว่าแบบมันช่วยเยอะมากเลยการตัวเองเคยผ่านเป็นผู้ป่วยมาก่อนแล้วพอตัวเองมาเป็นหมอมันทำให้เข้าใจคนไข้มากขึ้นเยอะมากๆเลยทำให้เวลาเราทำอะไรต่างๆเข้าไปเราก็คงเขาเรียกว่าไงมีความเอมพัตตีมากขึ้นมีความเข้าใจความรู้สึกของคนไข้มากขึ้นอะไรเงี้ยรู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าเราควรจะพูดอะไรทำให้คนไข้เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อสารโดยที่ไม่มองเขาเป็นเพียงแค่เป้าหมายหนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จเลยใช่แล้วกำลังใจที่ดีที่สุดของแบบทีอ่ะคือมันมาจากไหนแบบทำไมทีแบบถึงแบบเป็นคนที่แบบโพสิทีฟได้ขนาดเนี้ยใช่หรือว่าแบบคือต้องขอบคุณหลายๆคนมากเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่พี่ชายพ่อที่คอยดูแลอย่างดีเลยรู้สึกจริงๆตอนแรกเคยมีคอแทนนะตอนแรกเริ่มแรกที่เคยเป็นเคยไปร้องไห้กับแม่ด้วยแบบว่าเหมือนตัวเองเป็นแบบลูกชังอะแบบว่าคือจริงๆเรามีพี่ชายฝาแฝดคนหนึ่งใช่ซึ่งเขาไม่ได้เป็นแบบเป็นพี่ชายที่หน้าตาเหมือนกันด้วยเป็นแบบ identical twin อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเหมือนเราแบบเคยคิดโทษตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตัวเองเป็นลูกชังขนาดนี้วะแบบว่าทุกอย่างคือมาลงที่เราหมดเลยอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าความแบบภาระทุกอย่างเหมือนเป็นตัวภาระแบบว่าทุกคนต้องมาคอยดูแลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ตอนนั้นคือรู้สึกแย่มากแต่ว่าคือพ่อแม่แล้วก็พี่ชายนี่คือดีมากคอยให้กำลังใจตลอดรวมถึงคอยดูแลดีๆมาตลอดอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนอกเหนือจากพ่อแม่แล้วก็คืออาจารย์ต่างๆแล้วก็พี่หมอที่คอยดูแลอย่างดีโดยเฉพาะแบบทีมหน่วยไตทีมศัลยกรรมอะไรเงี้ยที่คอยดูแลมาตลอดแบบคอยให้กำลังใจตลอดแบบว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยหาทางแก้ปัญหาให้ตลอดไม่ว่าจะเป็นวิธีการล้างไตอันนี้ถ้าเกิดไม่ได้อาจารย์มาก็คือคงไม่ได้ล้างไตแบบเนี้ยคิดว่าความยากลำบากคงเกิดขึ้นอีกเยอะมากมายอื่นๆก็คืออาจจะเป็นแบบเพื่อนเนี้ยสำคัญมากที่เราอยู่ด้วยกันที่คอยดูแลตั้งแต่แบบสมัยชั้นบีคลินิกเลยแบบว่าพอมีปัญหาอะไรก็คือคอยจดสไลด์มาให้ตลอดเวลาต้องแบบออกไปหาหมอก็มีสไลด์มาให้อ่านตลอดอะไรอย่างนี้รวมถึงเวลาที่อยู่ชั้นคลินิกแบบเพื่อนๆคลินิกนี่คือแบบต้องขอบคุณแบบพวกเขามากจริงๆเลยที่แบบคอยดูแลเป็นอย่างดีเลยแบบโดยเฉพาะช่วงปี 4ที่ร่างกายตัวเองแย่มากๆรู้เลยว่าแบบทำอะไรแบบไม่ค่อยได้เลยรู้สึกว่าเป็นภาระสุดๆแต่คือแบบเพื่อนไม่เคยโทษเลยว่าตัวเองเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าทำให้ตัวเองมีกำลังใจดีๆมาตลอดเลยขอบคุณมากนะครับโอ้ยขอบคุณมากสุดท้ายแล้วกันฝากอะไรถึงคนดูถึงน้องๆอะไรอย่างงี้ไหมอยากพูดอะไรก็พูดได้เลยโอเคได้น้องๆทุกคนคงจะมีอุปสรรคมากมายในชีวิตแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันคนแต่ละคนก็อาจจะมองอุปสรรคของแต่ละคนว่ามันยากง่ายแตกต่างกันไปแต่เราว่านะจริงๆเราอาจจะแค่มองว่าอุปสรรคของเราไหนๆมันต้องเจออยู่แล้วก็แค่ต้องสู้ต่อไปให้มันสำเร็จเราอาจจะมองว่าอย่างน้อยก็มีพี่คนอย่างน้อยก็มีเราคนหนึ่งที่ลำบากกว่าน้องๆหลายๆคนอะไรอย่างนี้พยายามสู้ต่อไปรู้สึกว่าแบบสุดยอดแล้วก็ขอให้หายไวๆขอบคุณครับหายไวๆแล้วก็เราจะเรียนจบไปด้วยกันเย่ขอบคุณทีมากวันนี้คิดว่าแบบน้องๆหรือคนดูน่าจะได้อะไรจากพี่ทีมากๆนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยสุดท้ายก็อย่าลืมฝากช่องให้หน่อยครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งโอเคอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งอ้าวแล้วไลค์แชร์หายไปไหนกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะใช่ครับเย้ขอบคุณมากทีบ๊ายบาย